คุณบอกว่าคุณเดินมา30 ปีแล้วใช่ไหม ใช่ เคยคิดไหมว่าตัวเองหลงทางอะ ไม่ แล้วรู้ได้ยังไงว่ากำลังไปถูกทางล่ะ เดินด้วยศรัทธาไม่ใช่ด้วยตา หมายความว่ายังไงอะ หมายความว่ารู้ถึงบางสิ่งได้โดยที่ไม่ต้องรู้สิ่งนั้น ไม่เห็นเป็นเหตุเป็นผลอะไรเลย ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นศรัทธาคือความเชื่อคือ ดอกไม้แห่งแสงสว่างกลางทุ่งมืดที่เป็นพลังให้เรายังก้าวเดิน